มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะด่วนสันอ่างเก็บน้ำมรสวบขาดออกจากกันแล้วเฝ้าระวังใกล้ชิดครัวเรือนพื้นที่ถ่ายน้ำเมื่อวันที่11สิงหาคมที่ผ่านมานี้จากกรณีฝนตกหนักติดต่อกันในพื้นที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทำให้อ่างเก็บน้ำมรสวบความจุ 1.6 ล้านลูกบาศก์เมตรหมู่ที่ 4 บ้านมรสวบตำบลชัยเกษมอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เกิดรอยรั่ว3จุดบริเวณสันอ่างเก็บน้ำการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นเพื่อรักษาสภาพอ่างเก็บน้ำไว้ให้ปลอดภัยก็คือเร่งน้ำพร่องน้ำออกจากอ่างตลอดทั้งวันพร้อมทางใช้รถแบ็คโฮทุบสปิลเวย์เพื่อเร่งระบายน้ำอีกทางแต่พบว่ารอยรั่วขยายตัวกว้างออกมากขึ้นเรื่อยๆจากแรงดันของน้ำในอ่างเก็บน้ำมรสวบได้ไหลลงมากัดเซาะตลอดเวลาเป็นเหตุให้ไม่สามารถที่หินขนาดใหญ่และถุงบิ๊กแบ็กเพื่ออุดรอยรั่วได้โดยปริมาณน้ำได้ไหลลงคลองกรูดไปออกทะเลที่หาดบ้านกรูดตำบลธงชัยอำเภอบางสะพานซึ่งในช่วงค่ำพบว่าน้ำทะเลลดต่ำทำให้ขณะนี้โดยล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ 22:30 นาทีที่ผ่านมานี้นายเลิศยศแย้มพลายนายอำเภอบางสะพานเปิดว่าผู้ใหญ่บ้านมรสวบได้รายงานสถานการณ์ยืนยันว่าขณะนี้สันอ่างเก็บน้ำมรสวบได้ขาดออกจากกันแล้วมีจุดที่ขาดมีความกว้างประมาณ10 เมตรทั้งนี้ได้สั่งให้ชุดรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้านพร้อมด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านและเจ้าหน้าที่ส่วนที่เกี่ยวข้องดูแลความปลอดภัยบริเวณที่สันอ่างเก็บน้ำมรสวบและยืนยันด้วยว่าชาวบ้านที่อาศัยอยู่ด้านใต้อ่างเก็บน้ำหรือว่าพื้นที่ท้ายน้ำในขณะนี้ยังไม่ได้รับผลกระทบเนื่องจากในพื้นที่ขณะนี้ฝนได้หยุดตกแล้วอีกทั้งยังมีการพร่องน้ำตลอดทั้งวันขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักข่าวสดถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ